มชัดเจนเกาะติดพายุพุ่งเป้าเข้าไทยอีกลูกอีสานด่านแรกพรุ่งนี้เริ่มแล้วจากการอัปเดตโมเดลล่าสุดของ ECMWF วันนี้ 29 สิงหาคม 2568 พบว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนซึ่งมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุหมุนเขตร้อนในระยะต่อไปตามโมเดลชี้ว่ามีโอกาสเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียง